บทเรียนนี้เราจะพูดถึง conditional clauses หรือประโยคเงื่อนไขกันค่ะ conditional clauses คือประโยคเงื่อนไขประโยคที่อธิบายถึงเหตุการณ์หนึ่งที่จะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อเงื่อนไขหนึ่งได้สำเร็จลุล่วง conditional clauses ประกอบด้วยอนุประโยคอิสระและอนุประโยคไม่อิสระกล่าวคืออนุประโยคไม่อิสระจะแสดงเงื่อนไขหรือข้อแม้โดยขึ้นต้นประโยคด้วยตัวเชื่อมประเภท if when unless และ whereas ส่วนอนุประโยคอิสระจะแสดงผลที่จะเกิดขึ้นหรือคาดว่าจะเกิดขึ้นได้ตามเงื่อนไขของอนุประโยคไม่อิสระนะคะประโยคเงื่อนไขมีอยู่ด้วยกัน3รูปแบบหลักๆค่ะประโยคเงื่อนไขที่มีอยู่ด้วยกัน3รูปแบบได้แก่ future possible อนาคตที่เป็นไปได้ present unreal ปัจจุบันที่ไม่เกิดขึ้นจริง past unreal และอดีตที่เป็นไปไม่ได้ค่ะเรามาดูประโยคเงื่อนไขแบบที่1กันเลยค่ะประโยคเงื่อนไขแบบที่1 future possible อนาคตที่เป็นไปได้ถ้าอนุประโยคแรกที่ตามด้วย if เป็น present simple หรือใช้ verb ช่องที่1อีกอนุประโยคหนึ่งจะเป็น future simple ใช้ will บวกด้วย verb infinitive ตรงนี้จะเป็นเหตุการณ์ความจริงที่เกิดขึ้นได้ค่ะดูตัวอย่างนะคะ When I finish my reading assignment, I will start writing the essay. เมื่อฉันทำการบ้านการอ่านเสร็จฉันจะเริ่มเขียนเอเซเป็นเหตุการณ์ที่ฉันสามารถทำได้จริงถ้าฉันทำตามเงื่อนไขที่ได้ตั้งไว้ได้ดังนั้นจึงเป็นอนาคตที่เป็นไปได้ค่ะประโยคเงื่อนไขแบบที่2 present unreal ปัจจุบันที่ไม่เกิดขึ้นจริงถ้าอนุประโยคแรกที่ตามด้วย if เป็น past simple หรือใช้ verb ช่องที่2อีกอนุประโยคหนึ่งจะเป็น past future simple ก็คือเป็น root บวกด้วย verb infinitive ค่ะเรามาดูตัวอย่างนะคะ If I were the president, all people would have the same rights. ถ้าฉันได้เป็นประธานาธิบดีผู้คนจะมีสิทธิเสรีภาพเท่าเทียมกันหมดแต่ในความเป็นจริงเพราะฉันคงเป็นประธานาธิบดีไม่ได้ผู้คนก็คงจะไม่มีสิทธิเสรีเท่าเทียมกันดังนั้นถือว่าเป็นประโยคปัจจุบันที่ไม่สามารถเกิดขึ้นจริงค่ะประโยคเงื่อนไขแบบที่3 past unreal อดีตที่เป็นไปไม่ได้ถ้าอนุประโยคแรกที่ตามด้วย if เป็น past perfect had บวก verb ช่องที่3อีกอนุประโยคหนึ่งจะเป็น would have บวก verb ช่องที่3เป็นข้อสมมุติที่เกิดขึ้นในอดีตและไม่สามารถเกิดขึ้นได้จริงแล้วนะคะดูประโยคค่ะ If you had completed all exercises you would have understood the whole lesson หรือประโยคที่2ที่มีความหมายเหมือนกันแต่สามารถปรับโครงสร้างประโยคในการแต่งได้แบบนี้เช่นกันค่ะ Had you completed all exercises you would have understood the whole lesson ตัวอย่างทั้งสองมีความหมายเหมือนกันนี่นะถ้าหากฉันได้ทำแบบฝึกหัดทั้งหมดตอนนี้ฉันคงจะเข้าใจบทเรียนได้ดีแต่ในความเป็นจริงในอดีตฉันไม่ได้ทำแบบฝึกหัดมากพอปัจจุบันฉันจึงไม่เข้าใจอะไรเลยดังนั้นการเขียนในรูปประโยคนี้พูดถึงอดีตที่ไม่สามารถเกิดขึ้นจริงแล้วเพราะฉันไม่สามารถย้อนเวลากลับไปทำแบบฝึกหัดทั้งหมดได้เราอาจจะพบประโยคเงื่อนไขที่ไม่เหมือน3ข้อที่ผ่านมาเพราะไวยากรณ์ภาษาอังกฤษจะมีข้อยกเว้นให้ผู้เรียนต้องคอยสังเกตและระวังการใช้อยู่เป็นนิดเรามาดูข้อยกเว้นข้อที่1กันเลยค่ะถ้าอนุประโยคแรกที่ตามด้วย if เป็น present simple ก็คือใช้ verb ช่องที่1อีกอนุประโยคหนึ่งจะเป็น present simple เช่นกันค่ะ
ใช้ verb ช่องที่ 1 ทั้ง 2 ด้านเลย เพราะกำลังใช้กับประโยคที่เป็นข้อเท็จจริงเป็น facts นะคะ ดูตัวอย่างเลย If we heat water it boils ถ้าเราต้มน้ำก็จะเดือด ประโยคนี้กำลังพูดถึงข้อมูลที่เป็นความจริงที่เป็นที่ยอมรับกันค่ะ ข้อยกเว้นข้อที่ 2 ของประโยคเงื่อนไข ถ้าอนุประโยคแรกที่ตามด้วย if เป็น past perfect คือ had บวกด้วย verb ช่องที่ 3 อีกอนุประโยคหนึ่งจะเป็น past future simple ค่ะ would บวกด้วย verb ช่องที่ 1 อย่าสับสนนะคะ อันนี้เป็นข้อยกเว้นเท่านั้น ดูประโยคค่ะ If Linda had driven more slowly she would not be in prison now ถ้าหากลินดาขับรถช้าลงอีกสักหน่อยตอนนี้เธอคงไม่ต้องเข้าคุกแต่ในความจริงเพราะลินดาขับรถเร็วปัจจุบันเธอจึงติดคุกซึ่งเป็นผลสืบเนื่องมาจากในอดีตค่ะประโยคเงื่อนไขไม่ได้ยากอย่างที่คิดนะคะแค่เพียงแต่คิดว่าประโยคเงื่อนไขที่เราจะเขียนนั้นกำลังพูดถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นได้จริงในอนาคตเราก็จะใช้สูตรข้อที่1 verb ช่องที่1อีกด้านหนึ่งก็จะเป็น will บวกด้วย verb infinitive แต่ถ้าประโยคเงื่อนไขที่เราจะเขียนเป็นปัจจุบันที่เป็นไปไม่ได้ตรงนี้คล้ายๆกับประโยค I wish I were นะคะเราจะใช้สูตรการเขียนแบบที่2ค่ะเมื่อเป็นสูตรแบบที่2เราก็ใช้ verb ช่องที่2อีกด้านหนึ่งก็จะเป็น would บวกด้วย verb infinitive หากเราจะเขียนประโยคเงื่อนไขที่เป็นอดีตเปลี่ยนแปลงไม่ได้แล้วเราจะใช้สูตรข้อที่3เป็นอดีตมากแล้วนะคะเราก็ใช้ had บวก verb ช่องที่3อีกด้านหนึ่งก็จะเป็น would have บวกด้วย verb ช่องที่3ค่ะสู้ๆค่ะครูเชื่อว่าทุกคนทำได้นะคะ